ผักส่วนใหญ่เขาต้องการแดดเยอะใช่ไหมครับพังงาเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาคือผล8 แดด 4อย่างที่บอกนะครับและการปลูกผักทุกชนิดในจังหวัดพังงาเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือฝนเยอะเกินไปนะครับแล้วก็มีแดดน้อยนะครับการปลูกผักในจังหวัดพังงาเนี่ยเราจำเป็นจะต้องสร้างโรงเรือนเพื่อที่จะให้ช่วยปกป้องผักของเราแล้วก็ป้องกันฝนทำให้ผักของเราเนี่ยเจริญเติบโตตามความต้องการนะครับของเราเนี่ยครับใช้สมาร์ทฟาร์มเข้ามาช่วยนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ปลอดภัยและก็แม่นยำมากขึ้นการปลูกผักไฮโดรโปนิกกับการปลูกผักแบบไม่ใช้ดินเนี่ยข้อแรกเลยนะครับการไม่ใช้ดินเนี่ยทำให้เราวัดค่าน้ำได้นะครับมีการวิเคราะห์น้ำนะครับว่าน้ำมีความปลอดภัยแค่ไหนมีสารตกค้างไหมมีสารเคมีไหมนะครับมันทำให้รวดเร็วต่อการปลูกนะครับแล้วก็ประหยัดพื้นที่ประหยัดแรงงานนะครับแตกต่างจากดินนะครับดินเนี่ยอย่างน้อยเราต้องมีการวิเคราะห์ดินนะครับแต่การปลูกด้วยน้ำเนี่ยทำให้รวดเร็วนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยครับ